สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับช่องไอมันธนานะคะ วันนี้เราจะไปทำคลิปให้ดูวันนี้คือจะไปช้อปปิ้งที่อีเกียซึ่งถือว่าเป็นการเปิดวันแรกใช่ปะวันแรกเนาะวันนี้วันจันทร์ก็ถือว่าทางอีเกียเขาเปิดทำการให้เข้าวันแรกเราก็เลยจะไปช้อปปิ้งกันเราก็เลยจะอัดคลิปให้ดูว่าเป็นยังไงคนเยอะแค่ไหนแล้วทำอะไรใหม่บ้างภายในอีเกียนะจ๊ะเดี๋ยวไปดูกันนะคะก่อนจะดูอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องไอมันธนาก่อนนะจ๊ะแล้วค่อยดูเดี๋ยวไปดูกันว่าเป็นยังไงบ้างนะคะอันนั้นเป็นโซนอาหารนะคะก็เห็นว่าทางร้านอาหารก็คือจะปิดให้บริการจะไม่มีการนั่งโต๊ะอาหารกินข้าวเลยไม่มีคนนั่งโต๊ะอาหารก็จะว่างไม่มีคนนั่งกินข้าวเลยจ้าลูกสาวหายอ้าวลูกสาวอยู่นี่กลับบ้านค่ะเร็วๆกลับบ้านลูกสาวอยู่นี่แล้วย่าทุกคนค่ะตอนนี้กำลังรายงานว่าอันนี้คือคนทั้งหมดที่รอจ่ายเงินนะคะแถวนี่คือแบบโคตรนานนะน่าจะชั่วโมงนึงแน่นอนเลยที่จ่ายตังค์ฟรีตรงนี้เลยนี่คือเพิ่งตีโค้งอยู่ฝั่งนี้แล้วก็ฝั่งนี้รออยู่โอ้ my god แล้วก็คืนของไม่ได้จ้าใส่มาเต็มรถเข็นเลยจ้าตอนนี้เดี๋ยวไปดูกันว่ากี่ชั่วโมงจะได้จ่ายตังค์แล้วเหนื่อยมากคนล้าน8วันนี้บอกเลยเยอะจริงๆคิดผิดมากที่ไปวันนี้เราอยากจะไปเดินเล่นเฉยๆเนาะมันก็โอเคไปแล้วก็ต้องทำใจจ้าคนเยอะจริงๆวันนี้บอกเลยนะคะก็ที่สังเกตได้ที่อีเกียก็คือตอนนี้เขาทำรีโนเวทใหม่หมดเลยมีของมาลงเยอะแยะเลยนะแล้วก็ที่สำคัญทั้งของใหม่ของเยอะแล้วก็คนเยอะก็เช่นกันและก็ที่สำคัญนะคะมาตรการความปลอดภัยของเขาก็คือโอเคดีเลยแหละทุกคนใส่แมสหมดแล้วก็ทิ้งระยะห่างแล้วก็มีแอลกอฮอล์ฉีดแล้วก็คนไม่ชุมนุมที่จ่ายตังก็เว้นระยะห่างได้โอเคแต่รอนานไปหน่อยนะคะครึ่งชั่วโมงกว่าจะเสร็จ ก็โอเคคนก็ปลอดภัยได้นะคะสำหรับใครที่กังวลว่าจะกลัวติดโควิด -19 หรือเปล่าก็เนี่ยแหละก็ตามภาพเลยนะคะไม่ต้องกลัวมากเพราะว่าเขาก็มีมาตรการป้องกันของเขานั่นแหละ
ไม่ต้องห่วงนะวันนี้ก็ไปแล้วยังไงก็ฝากไปด้วยนะคะถ้าใครชอบก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องอายมัทนาให้ด้วยนะจ๊ะไปแล้วจ้าเดี๋ยวครั้งหน้าจะทำคลิปให้ดูใหม่ถ้าไปเที่ยวที่ไหนจะทำคลิปให้ดูอีก ไปละบ๊ายบาย